Good morning, everybody. สวัสดีทุกคนนะคะ This morning, I would like to talk to you about the importance of being a loving community. เช้านี้ดิฉันก็อยากจะแบ่งปันกับทุกคนเกี่ยวกับหัวข้อที่ว่าความสำคัญของชุมชนที่เปี่ยมรักนะคะ One of the many things I like about TLC is its name, the loving community. ค่ะสิ่งหนึ่งเลยนะคะที่ดิฉันชอบเกี่ยวกับคริสตจักร TLC ก็คือว่าชื่อของคริสตจักร TLC ค่ะ This is a quality that should be evident in any group of Christian believers. ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยการที่เป็นชุมชนที่เปี่ยมด้วยรักเนี่ยมันก็ควรจะมีในทุกๆกลุ่มของผู้เชื่อนะคะที่เป็นคริสเตียน Today, I would like to share with you why it's important to be a loving community. ค่ะแล้วก็ในเช้าวันนี้ดิฉันก็อยากจะแชร์ให้กับทุกคนว่าทำไมมันถึงสำคัญนะคะของการที่เป็นชุมชนที่เปี่ยมรักค่ะ And also how being part of a loving community made a huge difference in my own life. ค่ะแล้วดิฉันก็อยากจะแบ่งปันให้ทุกคนได้ทราบถึงประสบการณ์ส่วนตัวของดิฉันด้วยนะคะของการที่อยู่ในชุมชนที่เต็มไปด้วยความรักเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงชีวิตของดิฉันยังไงค่ะ When I was in high school, I was in an English literature class that was much smaller than the average class. ค่ะเมื่อดิฉันอยู่มัธยมปลายนะคะฉันก็ได้เรียนโปรแกรมภาษาอังกฤษนะคะซึ่งโปรแกรมภาษาอังกฤษเนี่ยก็เป็นชั้นเรียนที่มีนักเรียนน้อยกว่าโปรแกรมอื่นๆ There were only about 10 students in the class. ในชั้นเรียนนั้นเนี่ยก็มีนักเรียนเพียงแค่10 คนเท่านั้นเอง And one day the teacher had us put in a circle. แล้วก็มีวันหนึ่งค่ะคุณครูเนี่ยก็ให้เรานั่งเป็นวงกลม She gave us each a piece of paper and had us write our name on top. คุณครูก็เอากระดาษให้เราค่ะแล้วก็ให้เราแต่ละคนเนี่ยเขียนชื่อของตัวเองลงไปบนกระดาษ We were then instructed to pass that paper to the person on our left. ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นครูก็ให้เราแต่ละคนเนี่ยส่งกระดาษของเราไปให้เพื่อนที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของเราค่ะ She gave us about 10 seconds or so to think of just one or two descriptive words about the person whose name was on top of that page. ค่ะแล้วคุณครูเนี่ยก็ให้เวลาเราแต่ละคนเนี่ยเพียงแค่10 วินาทีเท่านั้นให้เราเขียนอธิบายถึงคนที่มีชื่ออยู่บนกระดาษนะคะ And then every few seconds we would pass that paper until all the papers made it all around the circle. ค่ะแล้วก็กระดาษแผ่นนั้นเนี่ยก็ได้ถูกส่งไปให้กับคนทางซ้ายมือไปเรื่อยๆจนกระทั่งครบทั้ง10 คนนะคะ The teacher then gathered those papers and read each one to the class. ค่ะแล้วก็คุณครูเนี่ยก็เริ่มอ่านคำที่อยู่ในกระดาษของแต่ละคนค่ะ Most students had a wide variety of descriptive words on their page. ค่ะแล้วก็คนส่วนใหญ่ที่อยู่ในชั้นเรียนเนี่ยก็มีคำอธิบายที่แบบว่ามันหลากหลายมากเกี่ยวกับคนคนนั้นค่ะ The football player was athletic, competitive, funny. ค่ะก็มีจำได้ว่ามีคนหนึ่งนะคะที่เป็นนักฟุตบอลใช่ไหมคะก็ถูกเขียนในกระดาษของเขาว่าโอ้เป็นนักกีฬาเป็นคนที่แบบว่าแข็งแรงเป็นคนที่เป็นนักกีฬาใช่ไหมค่ะ yes One of the girls was sociable, friendly, talkative, very outgoing. ค่ะแล้วก็มีเพื่อนอีกคนนึงครับก็ถูกเขียนชื่อลงไปในกระดาษของเธอใช่ไหมคะแล้วก็คำอธิบายในกระดาษของเธอเนี่ยก็มีแบบว่าโอ้เป็นคนที่เฟรนลี่มากเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมเป็นคนที่พูดเก่งนะคะ When she read my paper, it read quiet, shy, shy, quiet, quiet, shy. โอ้ค่ะแล้วก็เมื่อคุณครูเนี่ยมาถึงกระดาษของดิฉันใช่ไหมคะก็มีคำอธิบายในกระดาษว่าเป็นคนที่เงียบเป็นคนที่ขี้อายเงียบขี้อายแล้วก็เงียบนะคะ At this point, the teacher pointed to me and said, "Doesn't anybody have anything else to say about Barbara?" แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยคุณครูก็พูดขึ้นมาว่าไม่มีคำอื่นแล้วหรอที่เพื่อนๆเนี่ยจะอธิบายบาบาร่านะคะ This was followed by complete silence. แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยในกลุ่มนะทั้งห้องทั้ง10 คนเนี่ยก็เงียบหมดเลยนะไม่มีใครตอบอะไรเลย I was so shy and quiet that no one in that class really knew me at all. ค่ะเมื่อครั้งนั้นที่อยู่มัธยมปลายเนี่ยดิฉันก็เป็นคนที่ขี้อายแล้วก็เป็นคนที่เงียบมากจนกระทั่งแบบไม่จริงๆแล้วไม่มีใครที่แบบรู้จักตัวตนของดิฉันจริงๆเลย After I graduated from high school and just before I went to college,
I went to a Christian retreat. ค่ะก็เมื่อหลังจากที่จบม.ปลายแล้วเนี่ยก่อนที่จะเข้ามหาลัยค่ะดิฉันก็ได้เข้าร่วมกับกลุ่มรีทรีตของคริสเตียนค่ะ It was specifically for people that were about Christians that were about to attend college. ค่ะกลุ่มนั้นเนี่ยกลุ่มรีทรีตนั้นเนี่ยก็เพื่อให้กับนักเรียนที่จบม.ปลายแล้วกำลังจะเข้ามหาลัยเท่านั้นนะคะ As I was heading toward the camp, I was feeling really scared because none of my friends were going to be there. ค่ะเมื่อไปที่แคมป์ใช่ไหมคะก็รู้สึกกลัวค่ะเพราะว่าไม่มีเพื่อนสักคนเลยไปที่นั่นด้วย I wouldn't know anybody there at all. ค่ะไม่มีคนรู้จักไม่มีเพื่อนนะคะไปคนเดียวค่ะไปแคมป์นั้นคนเดียวเลย So I reminded myself that Christians are commanded to love one another. ค่ะแล้วก็ในช่วงเวลานั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ย้ำเตือนดิฉันก็คือว่าการที่เป็นคริสเตียนเนี่ยเราถูกสอนให้ที่จะรักกันและกัน John 13:34 says, "A new commandment I give to you, that you love one another. Just as I have loved you, you also are to love one another." ค่ะแล้วก็ในพระคำนะคะยอห์นบทที่13ข้อที่34ก็บอกว่าเราให้บัญญัติใหม่ไว้กับพวกท่านคือให้รักซึ่งกันและกันเรารักพวกท่านมาแล้วอย่างไรท่านก็จงรักกันและกันด้วยอย่างนั้น So since this was a Christian camp and I'm a Christian as well, I knew that they were commanded to love me. ค่ะก็ถึงแม้ว่าไม่มีใครไปที่นั่นดิฉันไม่รู้จักใครเลยแต่ด้วยข้อพระคัมภีร์นี้เนี่ยดิฉันก็รู้ว่าโอเคเป็นแคมป์ของคริสเตียนและดิฉันเองก็เป็นคริสเตียนคนคริสเตียนที่นั่นเนี่ยก็ถูกสอนมาอยู่แล้วว่าให้รักดิฉันด้วย I also knew that even if they considered me an enemy, they were still required to love me. ค่ะแล้วก็ถึงแม้ว่าเขาจะมองว่าดิฉันเป็นศัตรูหรือเปล่านะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่พวกเขาแต่ละคนก็ต้องรักดิฉันค่ะเพราะว่าเป็นคริสเตียนด้วยกันเนาะ Matthew 5:44 says, "But I say to you, love your enemies and pray for those who persecute you." ค่ะแล้วก็ในมัทธิวบทที่5ข้อที่44บอกว่าแต่เราบอกพวกท่านว่าจงรักศัตรูของท่านและจงอธิษฐานเผื่อบรรดาผู้ที่ข่มเหงพวกท่าน So I decided whether they consider me a friend or an enemy, these people are commanded to love me. ค่ะแล้วก็เมื่อที่ก้าวย่างเข้าไปในค่ายนั้นนะคะดิฉันก็ตัดสินใจแล้วโอเคไม่ว่าพวกเขาจะมองว่าฉันเป็นเพื่อนหรือเป็นศัตรูยังไงก็แล้วแต่พวกเขาเนี่ยก็ถูกสอนมาให้ที่จะรักดิฉันค่ะ So I decided I would be brave and actually talk to people at the retreat. ค่ะถึงแม้ว่าดิฉันจะเป็นคนที่อายใช่ไหมคะแต่ว่าในรีทรีตครั้งนั้นเนี่ยดิฉันก็ตัดสินใจว่าโอเคจะมีความกล้าหาญขึ้นแล้วก็จะเข้าไปคุยกับคนเลยค่ะ And I did that. I initiated conversations with people and I shared my thoughts with them. ค่ะแล้วดิฉันก็ทำอย่างนั้นจริงๆค่ะเข้าไปคุยกับคนแล้วก็แบ่งปันไอเดียความคิดของดิฉันกับคนเหล่านั้นค่ะ And I had a marvelous time. และดิฉันก็มีช่วงเวลาที่พิเศษช่วงเวลาที่ดีมากๆในค่ายนั้น I was able to really connect with people there and even stayed in contact with many of them after the retreat. ค่ะในช่วงรีทรีตนะคะดิฉันก็ได้ทำความรู้จักกับหลายๆคนแล้วก็ยังติดต่อกันอยู่นะคะ About a year later, I found myself in a similar situation. แล้วก็หลังจากนั้น1 ปีต่อมานะคะดิฉันก็พบว่าดิฉันมีประสบการณ์แบบนั้นอีกแล้ว Near the end of that first year of college, I was attending a Bible study at the college. ค่ะก็หลังจากที่จบปี1ในมหาลัยค่ะดิฉันก็ได้เข้าร่วมกลุ่มศึกษาพระคัมภีร์ที่มหาลัย And one of my friends there invited me to her church because they had a large college group. ค่ะก็หนึ่งในเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มพระคัมภีร์ค่ะเธอก็ได้ชวนดิฉันเนี่ยไปเข้าร่วมคริสตจักรของเธอเพราะว่าในคริสตจักรนั้นเนี่ยมีกลุ่มนักเรียนมหาลัยเยอะมากค่ะ There weren't any college-age people at the church I had been going to, so I went ahead and switched churches. ค่ะเพราะว่าคริสตจักรที่ดิฉันไปนะตอนนั้นเนี่ยที่ดิฉันไปประจำค่ะไม่ค่อยมีนักเรียนกลุ่มมหาลัยเนาะดิฉันก็เลยตัดสินใจที่จะไปเข้าร่วมกับคริสตจักรของเพื่อนดิฉัน And during the summer, they would have a midweek Bible study time where we would play volleyball at someone's house and then go in for Bible study and singing. ค่ะแล้วก็ในคริสตจักรที่ดิฉันไปค่ะช่วงกลางสัปดาห์เนี่ยมันก็จะมีกลุ่มประชุมกันพูดคุยกันเล่นกีฬาเล่นวอลเลย์บอลด้วยกันด้วยค่ะ And the first time they had it, I had to go by myself because my friend had taken a job during the summer in another city.
ค่ะแล้วก็ดิฉันก็จำได้ว่าครั้งแรกที่ดิฉันไปที่โบสถ์ที่เพื่อนแนะนำไปเนี่ยดิฉันก็ต้องไปคนเดียวอีกแล้วไม่มีใครรู้จักเลยเพราะว่าเพื่อนที่ชวนเนี่ยเธอได้งานค่ะแล้วก็ในช่วงซัมเมอร์เนี่ยเธอก็ไม่ได้มาที่โบสถ์นะคะ But I reminded myself that they were required to love me whether they considered me a friend or an enemy, so I went. ค่ะแล้วก็เหตุการณ์นี้ก็ย้อนกลับมาอีกแล้วจำได้ไหมคะช่วงแรกดิฉันก็เจอเหตุการณ์แบบนี้แบบไม่รู้จักใครเลยดิฉันก็ได้รับการย้ำเตือนอีกแล้วว่าโอเคไม่ว่าเขาจะมองว่าเป็นเพื่อนไม่ว่าจะมองดิฉันว่าเป็นศัตรูพวกเขาก็ถูกสอนมาให้รักดิฉัน When I showed up, a lot of the people that I kind of was getting to know weren't there. ค่ะก็เมื่อดิฉันไปถึงนะคะคนที่ดิฉันคิดว่าอาจจะรู้จักอะไรเงี้ยก็คือไม่มีเลยไม่มีคนรู้จักเลย Meanwhile, all these other people that I'd never met before were there. อ๋อแล้วก็ได้เจอคนเยอะแยะมากเลยที่ไม่เคยเจอมาก่อนไม่ได้รู้จักมาก่อน So I went up and introduced myself and I would say, "Are you new here? I haven't seen you before." ค่ะดิฉันก็แบบด้วยความกล้าเข้าไปหาพวกเขาเลยว่าคุณมาที่นี่เป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะ And they would say, "No, I grew up in this church." อ๋อแล้วพวกเขาก็ตอบกลับมาว่าไม่พวกเราเนี่ยโตที่นี่เลยที่โบสถ์นี้เลยมาตั้งแต่เด็กๆเลย And then they would see a friend and rush off to greet that friend. ค่ะแล้วคนที่ดิฉันเข้าไปคุยเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็มีเพื่อนมีอะไรก็เข้าไปคุยในกลุ่มเพื่อนๆของพวกเขาค่ะ You see, the people I had been getting to know went to the local university, which was now closed for the summer. ค่ะจะเห็นนะคะว่าคนที่ดิฉันรู้จักในโบสถ์เนี้ยคนที่ได้ไปมหาวิทยาลัยท้องถิ่นเนี่ยพวกเขาก็กลับไปบ้านของตัวเองใช่ไหมคะ Yeah, so they had all gone home. Meanwhile, the people that had grown up in the church and had gone off to the university had now come back for the summer to their home church. ก็คือว่าคนที่มาเรียนที่มหาลัยที่โบสถ์นั้นอยู่เนี่ยช่วงมหาลัยเปิดเขาก็มาที่นี่ใช่ไหมคะแต่พอมหาลัยปิดซัมเมอร์เขาก็กลับบ้านเขาแต่ว่าคนที่อยู่โบสถ์ที่เนี่ยตั้งแต่เด็กๆพอมหาลัยที่พวกเขาไปค่ะเมืองอื่นๆปิดพวกเขาก็กลับมาที่คริสตจักรบ้านเกิดของเขานะคะ So understandably, they were really excited to see each other and to catch up with each other because they hadn't seen each other for many months. ค่ะดิฉันก็เห็นว่าพวกเขาคุยกันแบบสนุกมากเลยเพราะว่าเป็นเวลาตั้งหลายเดือนเนี่ยที่พวกเขาแบบไม่ได้เจอกันเลยนะคะ I tried introducing myself to a few other people, but really couldn't connect with anyone that evening. อ๋อค่ะดิฉันเนี่ยก็พยายามมากเลยที่จะแบบแนะนำตัวเองเข้าไปคุยนะคะแต่ว่าในคืนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าทำความรู้จักคนใหม่ๆแบบไม่ได้คอนเนคกันเลยนะคะ And when we went inside for Bible study, we were all crowded together. There were about 50 people in that room. ค่ะแล้วก็เมื่อโบสถ์นั้นเนี่ยมีกลุ่มศึกษาพระคัมภีร์ใช่ไหมคะคนก็เยอะมากๆแบบ50คนอยู่ในกลุ่มนั้น And I remember thinking, I'm here in a crowd, but I feel so horribly alone. แล้วในช่วงนั้นเนี่ยดิฉันก็รู้สึกว่าโอ้โหคนเยอะมากๆเลยแต่ว่าดิฉันเนี่ยรู้สึกแบบโดดเดี่ยวแบบรู้สึกแย่มากค่ะ But I showed up the next week. แต่ว่าในสัปดาห์ต่อไปค่ะดิฉันก็ยังไปร่วมอยู่ดีค่ะ Before I went, I was praying to God. ก็ก่อนที่จะไปเข้าร่วมเนี่ยดิฉันก็จำได้ว่าอธิษฐานกับพระเจ้า And he reminded me of the verses that I had just shared with you. ค่ะแล้วพระเจ้าเนี่ยก็ได้ย้ำเตือนดิฉันอีกแล้วนะคะในข้อพระคัมภีร์ที่ดิฉันได้แชร์ไปกับพวกคุณค่ะ This time he said, whether you consider them a friend or an enemy, I'm commanding you to love them. พระเจ้าก็ได้ย้ำเตือนกับดิฉันว่าบาบาร่าไม่ว่าคุณจะมองพวกเขาเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นศัตรูเราขอให้บาบาร่าเนี่ยรักพวกเขา I told Jesus, I'm not sure how to love these people. แล้วดิฉันเนี่ยก็ตอบพระองค์ไปว่าไม่รู้อ่ะไม่ชัวร์ว่าจะรักพวกเขาได้ยังไง They seem pretty good about loving each other already. เพราะว่าที่ดูแล้วค่ะในกลุ่มของพวกเขาเองเนี่ยพวกเขาก็ดูรักกันดีมากๆอยู่แล้ว He reminded me of the verse in Matthew 7 that says, whatever you wish that others would do to you, do also to them, for this is the law and the prophets. ค่ะแล้วก็จากเหตุการณ์นี้เนี่ยมันก็ย้ำเตือนให้ดิฉันเนี่ยนึกถึงข้อพระคัมภีร์นะคะมัทธิวบทที่7ข้อที่12ที่บอกว่าจงปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างที่พวกท่านต้องการให้พวกเขาปฏิบัติต่อท่านเพราะนี่คือธรรมบัญญัติและคำสั่งสอนของบรรดาผู้เผยพระวจนะ
There were two things that would have made a huge difference for me that first week. ค่ะก็เมื่อดิฉันคิดย้อนกลับไปเนี่ยมันก็มี2อย่างนะคะที่ดิฉันคิดว่าถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะทำให้แบบเกิดการเปลี่ยนแปลงในดิฉันได้มากกว่านี้เลยค่ะ The first is if just one person would have said, "Hey, I'm really glad you're here." ค่ะสิ่งแรกก็คือว่ามันจะเป็นยังไงนะถ้าในอาทิตย์แรกที่ดิฉันเข้าไปเนี่ยมีสักคนหนึ่งเนี่ยมาบอกดิฉันว่าโอ้ดีใจมากเลยนะที่เธอมาที่นี่ค่ะ The second is that when we went inside for Bible study, if just one person said, "Hey, Barbara, come sit with us." ค่ะแล้วก็สิ่งที่2ดิฉันก็คิดนะว่ามันจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าในกลุ่มศึกษาพระคัมภีร์ที่มันแบบมี50คนที่คนเยอะๆจะมีสักคนหนึ่งที่มาบอกดิฉันว่าบาบาร่ามานั่งข้างๆเราสิ So I decided I would go and try to make people feel welcome. ค่ะดิฉันตัดสินใจในตอนนั้นเลยว่าโอเคดิฉันเนี่ยอยากจะเป็นคนหนึ่งที่ทำให้คนอื่นเนี่ยรู้สึกว่าพวกเขาได้รับการต้อนรับ There was a woman watching some people playing volleyball, so I went up to her and I said, "Are you one of those people that grew up in this church?" แล้วก็มีวันหนึ่งที่ระหว่างประชุมสัปดาห์เนาะมีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะนั่งอยู่คนเดียวแล้วก็ดิฉันก็เข้าไปทักเธอเลยบอกว่าคุณมาที่นี่เป็นครั้งแรกหรือเปล่าหรือว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่เติบโตมากับคริสตจักรนี้หรือเปล่า She said, "No, this is my very first time." เธอก็บอกค่ะว่าไม่ใช่เลยฉันไม่ได้โตมากับคริสตจักรนี้ฉันมาที่นี่ครั้งแรก So I told her, "I am so glad you're here," and I started to ask her some questions to get to know her. ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยดิฉันก็บอกเธอว่าโอ้ดีใจมากๆเลยนะที่ได้เจอคุณที่นี่เนี่ยแล้วก็ต้อนรับนะ Sorry. And on the inside, I'm going, "Yes." แล้วก็ในใจของดิฉันก็คิดว่าในที่สุดก็เจอคนที่มาที่นี่ครั้งแรกแล้วเหมือนกัน Then I saw a man walking down the walkway towards the volleyball court. แล้วก็เห็นผู้ชายอีกคนนึงนะคะกำลังเดินไปที่คอร์ตวอลเลย์ Now, being so shy, it was especially scary for me to talk to a guy. ค่ะดิฉันเนี่ยก็เป็นคนที่อายนะคะโดยเฉพาะการเข้าไปคุยกับผู้ชายนะเพศตรงข้ามเนี่ยอายมาก But I went up to him and I said, "Have you been coming here for long?" แล้วดิฉันก็เข้าไปถามเขาค่ะว่าคุณมาที่นี่เนี่ยนานหรือยังคะ He said, "No, I just moved to the area and saw in the church bulletin about this meeting. This is my first time here." แล้วเขาก็ตอบดิฉันว่าเปล่าเลยผมเพิ่งย้ายมาที่นี่แล้วก็ผมมาที่นี่เป็นครั้งแรกเลย So I said, "Welcome. I'm so glad you're here." แล้วดิฉันก็บอกเขาว่าโอ้ยินดีต้อนรับสู่คริสตจักรนะ And then I introduced him to the one other person I know, which was the new girl. แล้วดิฉันเนี่ยก็แนะนำผู้ชายคนที่มาครั้งแรกให้รู้จักกับผู้หญิงคนก่อนหน้านี้ที่มาครั้งแรกแบบเราก็ได้รู้จักกัน There were 3 new people that showed up that day. แล้วก็มีในวันนั้นนะคะมีคนที่มาใหม่ทั้งหมด3คนนะคะ And I found them all. แล้วดิฉันเนี่ยก็เป็นคนที่ไปแบบว่าไปทักไปทำความรู้จักนะคะแล้วก็เจอทั้ง3คนนี้ I made sure they all were welcomed. ดิฉันก็มั่นใจมากๆว่าพวกเขารู้สึกว่าพวกเขาได้รับการต้อนรับในวันนั้น And when it was time to go inside, I said, "Hey guys, come sit with me." แล้วก็เมื่อเวลาที่แบบทุกคนเล่นวอลเลย์บอลเสร็จแล้วจะเข้าไปข้างในดิฉันก็บอกพวกเขาว่ามาด้วยกันสิมานั่งตรงนี้ด้วยกันสิ About 5 years later, there was a going away party for that man that I met. แล้วก็หลังจากนั้นประมาณ5ปีนะคะมันมีงานปาร์ตี้เลี้ยงส่งผู้ชายคนนั้นที่ดิฉันเจอจำได้ไหมคะคนที่ดิฉันเข้าไปทักเนาะ By then he had graduated from college and he had accepted a job in a different state. ผู้ชายคนนี้ค่ะเขาเรียนจบมหาลัยแล้วเขาก็กำลังจะไปทำงานที่อีกรัฐหนึ่งนะคะ And he said, "Barbara, I will always remember you." แล้วผู้ชายคนนั้นเนี่ยก็พูดกับดิฉันว่าบาบาร่าผมจะจดจำคุณไปตลอดเลย Because you were the first person I met when I came here. เพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนแรกเลยที่ผมพบที่นี่เมื่อมาที่โบสถ์นี้ And you made me feel so welcome. แล้วบาบาร่าคุณรู้ไหมคุณทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าผมเป็นที่ยอมรับมากๆที่โบสถ์นี้ Isn't it amazing that God would take the person that the week before felt the least welcome and allow me to become someone that could welcome others? ค่ะมันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากๆไหมคะพี่น้องที่พระเจ้าใช้คนอย่างดิฉันที่
รู้สึกว่าแบบเป็นที่ยอมรับเป็นที่ต้อนรับน้อยที่สุดแต่กลับใช้ดิฉันเนี่ยไปทำให้อีกคนนึงรู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นที่ยอมรับเป็นที่ต้อนรับมากที่สุด Which brings me to my second point. Not only are we commanded to love one another, but being a loving community provides a safe place for us to practice our gifts. ค่ะแล้วก็จุดนี้นะคะนำมาถึงประเด็นที่สองที่ดิฉันอยากจะแบ่งปันนะคะการที่เราอยู่ในชุมชนที่เปี่ยมรักเนี่ยไม่ใช่เพื่อให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราได้รับการต้อนรับเท่านั้นแต่การที่เรารอบแวดล้อมไปด้วยผู้คนที่เต็มไปด้วยความรักเนี่ยมันยังทำให้เรามีพื้นที่ที่ปลอดภัยในการที่พัฒนาของประธานของเราด้วยนะคะ Now that church group was actually a very loving group. ค่ะก็เพราะว่าในกลุ่มของคริสตจักรเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่มีความรักให้กับกันและกันอยู่แล้ว Later on, I joined the singles group after college, and I became a discussion leader. แล้วก็หลังจากนั้นนะคะดิฉันเนี่ยได้ร่วมกับกลุ่มคนโสดของคริสตจักรแล้วก็หลังจากนั้นอีกก็ได้เป็นผู้นำในการdiscussion ในกลุ่มนี้ด้วยนะคะ I also started to teach Bible studies. แล้วดิฉันเนี่ยก็ได้เริ่มสอนพระคัมภีร์ด้วย People encouraged me and said, Barbara, you have some communication gifts, and encouraged me to develop those. ว้าวแล้วผู้คนที่มาร่วมในกลุ่มเนี่ยก็ให้กำลังใจดิฉันว่าเฮ้ยบาบาร่าคุณสื่อสารได้ยอดเยี่ยมมากและนั่นนะคะเป็นสิ่งที่ทำให้ดิฉันเนี่ยได้พัฒนาของประธานของดิฉัน When I was younger, I believed a lie that no one would want to hear anything I had to say. เมื่อดิฉันเนี่ยยังอายุน้อยกว่านี้นะคะดิฉันเนี่ยเชื่อคำโกหกว่าไม่มีใครหรอกที่อยากจะฟังสิ่งที่ดิฉันพูดหรือสิ่งที่ดิฉันจะแชร์ That was why I was so shy and so quiet. ค่ะแล้วก็นั่นแหละเป็นเหตุผลที่ดิฉันเนี่ยรู้สึกว่าเขินอายรู้สึกว่าแบบไม่กล้าไปคุยกับผู้คน Now a big part of my job as an English consultant is public speaking. ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะงานที่ดิฉันทำส่วนหลักใหญ่ก็คือการสื่อสารสาธารณสื่อสารกับผู้คนแล้วก็เป็นผู้ให้คำปรึกษาด้านการใช้ภาษาอังกฤษด้วยนะคะ And I love it. และดิฉันก็รักงานนี้มากๆค่ะ I teach workshops every month and interact with a lot of new people every week. ค่ะในทุกๆเดือนดิฉันก็จะสอนนะคะมีการฝึกอบรมแล้วก็ได้เจอคนใหม่ๆทุกสัปดาห์เลยนะคะ It was because I was in a loving community that I could develop my gifts and share them not only in that community but also elsewhere. ค่ะและนั่นนะคะก็เป็นเพราะว่าดิฉันเนี่ยได้ร่วมได้เติบโตได้เข้าร่วมกับคริสตจักรที่เต็มไปด้วยความรักใช่ไหมคะมันก็ช่วยหล่อหลอมให้ดิฉันพัฒนาของประธานไม่ใช่แค่แบ่งปันในคริสตจักรเท่านั้นแต่จนทุกวันนี้ดิฉันก็ได้ใช้ของประธานนี้ในการแบ่งปันในการช่วยเหลือคนอื่นๆด้วยค่ะ This should be a safe place for us to encourage each other to try out gifts and it's okay to fail now and then, but to try things out. ค่ะแล้วก็ความสำคัญของคริสตจักรที่เปี่ยมรักเนี่ยมันก็ช่วยให้แบบเหมือนแบบเรากล้าที่จะลองผิดลองถูกกล้าที่จะล้มลงกล้าที่จะแบบรู้ว่าแบบเราจะปลอดภัยเมื่อเราล้มลงจะมีคนที่คอยให้กำลังใจเราเนี่ยค่ะ Which brings me to my third point I want to talk about, and that is being a loving community identifies us as children of God. ค่ะแล้วก็สิ่งนี้นะคะก็นำมาสู่ประเด็นที่3ก็คือว่าการที่เราอยู่ในคริสตจักรที่เปี่ยมไปด้วยความรักคนที่แวดล้อมไปด้วยความรักเนี่ยมันก็แสดงให้เห็นว่าเราแต่ละคนเนี่ยเป็นบุตรของพระเจ้า Remember that first verse we talked about loving one another? ค่ะจำได้ไหมคะข้อพระคำแรกที่เราพูดไปก็คือว่าให้รักกันและกัน The very next verse says, "By this all people will know that you are my disciples, if you have love for one another." ค่ะเพราะว่าข้อพระคำหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากยอห์นบทที่13ข้อ34จะเป็นยอห์นบทที่13ข้อ35ก็ได้บอกว่าถ้าท่านรักกันและกันดังนี้แหละทุกคนก็จะรู้ว่าท่านเป็นสาวกของเรา The love that we have for one another identifies us as disciples of God. ค่ะเพราะว่าการที่เรารักกันและกันแล้วเนี่ยมันก็เป็นตัวชี้วัดแล้วค่ะว่าเราแต่ละคนเนี่ยเป็นลูกของพระเจ้า And the verse about loving our enemies? แล้วก็ข้อพระคำเกี่ยวกับการรักศัตรู That sentence continues into the next verse. แล้วก็มันก็ยังนำไปในข้อพระคำถัดไปนะคะ So that you may be sons of your Father who is in heaven. ค่ะ
ก็หลังจากข้อพระคำที่บอกว่าจงรักศัตรูแล้วก็อธิษฐานเผื่อบรรดาคนที่ข่มเหงใช่ไหมคะข้อถัดไปเขาบอกว่าเพื่อว่าพวกท่านจะเป็นบุตรของพระบิดาผู้สถิตในสวรรค์ Love is what identifies us as children of God. ใช่แล้วค่ะเพราะว่าความรักที่เรามีเนี่ยเป็นตัวที่บอกว่าเราแต่ละคนเนี่ยเป็นลูกของพระเจ้า Love is attractive. ค่ะความรักเนี่ยมันก็สวยงามใช่ไหมคะความรักเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆ As we care for each other and love each other, our friends, family, and neighbors will take notice of this. ค่ะเพราะว่าเมื่อเราแต่ละคนเนี่ยรักกันและกันแล้วเนี่ยคนที่อยู่รอบข้างเราไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเป็นเพื่อนหรือเป็นเพื่อนบ้านเนี่ยเขาก็จะได้สัมผัสถึงความรักนั้นด้วย It will draw those who long to be part of a loving community into our community. ค่ะแล้วใครจะรู้คะว่าวันหนึ่งการสิ่งที่เราทำออกไปเนี่ยการที่เราแสดงความรักต่อกันนะคะมันจะช่วยทำให้คนที่แบบอยากจะมาคริสตจักรเนี่ยพอเขาได้เห็นแล้วเนี่ยมันก็ช่วยนำพวกเขามาที่คริสตจักรมาเป็นส่วนหนึ่งในชุมชนด้วยค่ะ And it gives us the opportunity to tell them about God and His Son Jesus. ค่ะแล้วก็ในที่สุดเราก็จะมีโอกาสที่จะแบ่งปันข่าวประเสริฐของพระเยซูให้กับพวกเขาแต่ละคนด้วยค่ะ I'd like to close today by briefly touching on the subject of how to be more loving. ค่ะก่อนที่จะจบในวันนี้นะคะดิฉันก็อยากจะแบ่งปันเพิ่มเติมค่ะในหัวข้อที่ว่าแล้วเราเนี่ยจะมีความรักหรือว่าจะแสดงความรักได้มากขึ้นได้ยังไงนะคะ There's a lot that we could say about this, but I'm just going to touch on it very briefly. ค่ะมันมีเยอะมากค่ะที่เราจะทำนะคะแต่ว่าดิฉันเนี่ยก็อยากจะบอกประเด็นคร่าวๆนะคะดังนี้นะคะ The first point is trying harder to be loving doesn't work. Trust me, I've tried. ค่ะประเด็นแรกนะคะก็คือว่าการที่เราแบบพยายามมากๆที่จะแบบให้รักได้มากขึ้นอีกเนี่ยมันไม่ได้ผลค่ะเชื่อดิฉันเถอะเพราะดิฉันพยายามมาแล้วนะคะ God doesn't just want us to act loving. He wants to change our hearts so that we are loving. ค่ะเพราะว่าพระเจ้าเนี่ยไม่ได้อยากให้เราเหมือนแบบทำเพื่อให้คนอื่นเห็นใช่ไหมคะแต่ว่าพระเจ้าอยากให้เราเนี่ยเป็นผู้ที่พระเจ้าสร้างให้เราเป็นนะคะ We can't just act patient and act caring. He wants us to be patient and be caring. ค่ะเราไม่สามารถที่จะแบบว่าโอเคทำเพื่อให้คนเห็นว่าฉันเนี่ยอดทนฉันเนี่ยรักผู้อื่นแต่พระเจ้าอยากให้เราที่จะเป็นผู้ที่มีความอดทนเป็นผู้ที่รักผู้อื่นโดยที่มาจากพระเจ้าอะค่ะ The only way to do that is to get to know Him better. ค่ะแล้วก็มีทางเดียวเลยที่เราจะเป็นคนแบบนั้นแบบที่พระเจ้าสร้างมาก็คือว่าการที่เราเนี่ยรู้จักพระองค์จริงๆ He doesn't ask us to give something that He hasn't first given to us. ค่ะเพราะว่าพระเจ้าเนี่ยไม่ได้อยากให้เราที่จะเหมือนแบบให้ในสิ่งที่พระองค์เนี่ยไม่ได้มอบให้เราก่อน So if you're struggling with love, it's simply because you don't know God's love in your own life yet. ค่ะเพราะว่าเมื่อถ้าคุณเนี่ยกำลังแบบว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการรักแบบว่ารักคนอื่นหรือว่าแสดงความรักเนี่ยก็แสดงว่าคุณไม่ได้รู้จักความรักของพระเจ้าที่มีให้คุณจริงๆนะคะ Even though I've been a Christian for many years, I have to continually go back to God and say, I need more of your love. I need more of who you are in my life. ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าแม้กระทั่งตัวดิฉันเองนะคะบาบาร่าเองนะคะก็คือเป็นคริสเตียนมานานหลายปีแล้วแต่ว่าทุกวันค่ะหลายครั้งก็อธิษฐานกับพระเจ้าว่าพระเจ้าลูกอยากได้ความรักจากพระองค์ขอพระองค์เทความรักของพระองค์มาที่ลูกมากขึ้น I really appreciated what Pastor King shared about last week. ค่ะแล้วดิฉันนะคะก็รู้สึกขอบคุณแล้วก็ซาบซึ้งในสิ่งที่พี่คิงได้แบ่งปันในอาทิตย์ที่แล้วนะคะ He modeled what it's like to be genuine with each other. ค่ะเพราะว่าสิ่งที่พี่คิงแชร์เนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นการที่แบบเราเนี่ยเป็นตัวตนของเราให้คนอื่นได้เห็นค่ะเหมือนแบบเป็นไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่มีความแบบคือแสดงความเป็นตัวของตัวเองเปิดเผยตัวเองออกไปอย่างเงี้ยค่ะ We need to have the support of each other when we're struggling with different things. ค่ะมันก็ทำให้เราเห็นว่าใช่แล้วในชุมชนของเราค่ะเราต้องสนับสนุนเราต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันเมื่อใครบางคนในกลุ่มของเราในคริสตจักรของเราเนี่ย
กำลังรู้สึกต่อสู้กับอะไรบางอย่างอยู่ Because it's in that we can all grow together and all become more like Christ. ค่ะเพราะว่าสิ่งนั้นเนี่ยเมื่อเราทำแล้วมันจะช่วยให้เราแต่ละคนเติบโตขึ้นแล้วก็เป็นเหมือนอย่างพระเยซูคริสต์มากขึ้นค่ะ One of the greatest joys in my life has been seeing again and again God transforming my heart from the inside out. ค่ะแล้วก็ในชีวิตของดิฉันเองตั้งแต่ช่วงที่ผ่านมาดิฉันก็ได้เห็นว่าในแต่ละวันนะคะพระเจ้าก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงชีวิตของดิฉันค่ะจากข้างในมาสู่ข้างนอกนะคะ Sometimes I'm surprised at how loving a response I had. ค่ะเพราะแล้วก็บางครั้งเนี่ยดิฉันก็รู้สึกแปลกใจมากกับความรักหรือว่าความสิ่งที่คนอื่นนะแสดงออกมาให้ดิฉันได้เห็นนะคะ And I can't take credit for it because it wasn't me just trying to be loving. อ๋อก็คือว่าบางครั้งนะคะตัวดิฉันเองแปลกใจว่าสิ่งที่ดิฉันทำสิ่งที่ดิฉันแสดงความรักให้คนอื่นเนี่ยดิฉันทำมันออกมาอย่างนี้ได้ยังไงนะคะดิฉันก็ไม่ใช่เพราะว่าตัวดิฉันเองเลยนะคะ I just thank God that He's changed my heart. ค่ะเพราะว่าทุกอย่างที่ดิฉันแสดงความรักออกไปต่อคนอื่นนะคะดิฉันต้องขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าได้ใส่มันลงมาในหัวใจของดิฉันพระเจ้าได้เปลี่ยนแปลงจากใจของดิฉันแล้วก็ดิฉันก็สามารถรักคนอื่นได้ Recently, one of my coworkers said, Barbara, you handled that situation with such grace and such love. แล้วก็เมื่อไม่นานนี้ค่ะเพื่อนร่วมงานก็บอกดิฉันว่าโหบาบาร่าคุณแบบว่ารับมือกับสถานการณ์นี้ได้แบบอย่างดีเยี่ยมเลยแล้วก็แบบโหเห็นความรักในสิ่งนั้นเลยที่คุณทำAnd I could just say, well, that's due to God. ค่ะดิฉันก็ได้ตอบเขาไปว่าโอ้สิ่งที่ฉันทำเนี่ยก็มาจากพระเจ้าทั้งนั้นเลย You know, I can still be shy and quiet. ค่ะแล้วก็ในทุกวันนี้นะคะดิฉันเองเนี่ยก็ยังเป็นคนที่รู้สึกอายแล้วก็เงียบอยู่นะคะ Back when we would have lunch together, sometimes I would think, I bet no one wants to sit with me. ก็ดิฉันก็คิดถึงเนาะย้อนไปตอนที่เรามาโบสถ์ด้วยกันแล้วก็นั่งทานข้าวด้วยกันข้างล่างใช่ไหมคะดิฉันก็คิดว่าคงไม่มีใครอยากมานั่งกับดิฉันหรอก I'm older than all of you. เพราะว่าดิฉันเนี่ยแก่กว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่เลยนะคะ I'm this tall American who doesn't speak very much Thai. ว่าดิฉันเนี่ยก็เป็นฝรั่งอเมริกันนะคะตัวสูงๆที่แบบพูดไทยไม่ค่อยได้นะคะ But I would remind myself that whether you consider me a friend or an enemy, you're commanded to love me. แล้วก็ดิฉันย้อนไปถึงตอนนั้นเนาะดิฉันก็คิดว่าโอ้ไม่เป็นไรหรอกไม่ว่าที่นี่นะคะพี่น้องที่นี่จะมองว่าดิฉันเป็นเพื่อนหรือเป็นศัตรูเนี่ยเราแต่ละคนก็ถูกสอนมาอยู่แล้วว่าให้รักกันและกันให้รักดิฉัน Just as I am commanded to love you. แล้วมันก็เช่นกันค่ะดิฉันเองก็พระเจ้าพระเยซูก็สอนดิฉันให้รักพวกคุณด้วยเช่นกัน I want to tell you that it is a great joy to be part of TLC. ค่ะแล้วดิฉันก็รู้สึกว่ามันเป็นความชื่นชมยินดีมากๆในชีวิตของดิฉันที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ TLC ค่ะ And my prayer is that you will always live up to your name as the loving community. ค่ะแล้วก็สิ่งที่ดิฉันอธิษฐานอยู่เสมอนะคะก็คือว่าคริสตจักร TLC แล้วก็พี่น้องเราแต่ละคนนะคะจะมีความรักมีเป็นชุมชนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักเหมือนดั่งชื่อ TLC ของเรานะคะ Amen. ค่ะเอเมนค่ะ